นี่นี่นะครับปลานิลใหญ่ไอ้ปลาหม้อแบนปลาหม้อแบนใส่สวยด้วยนี่นะครับใส่น่ารักน่ารักเจอนักล่าเหมือนกันครับกำลังอร่อยเลยตัวนี้สวัสดีครับผมเซียนปั๊บพีเซอร์ไวเวลครับวันนี้ก็มีปลาลอยนะครับจะมาลองหาดูโอ้นี่ปลาเริ่มลอยเต็มเลยน่าเราต้องหลีไฟสักหน่อยนะครับในกล้องมองเห็นนะเรามีเอาฉมวกมาเดินดูสักหน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยเอาอันนี้มานี่ลูกปลานิลบานเลยนะลูกปลานิลข้างหน้าเราเต็มเลยตัวแม่อยู่ไหนเนี่ยนี่ตอนนี้เห็นเป็นลูกปลานิลมีปลาเนื้ออ่อนได้แต่ตัวไม่ใหญ่นะอุ้ยปลานิลหนึ่งกันดำลงมาแล้วปลานิลฝั่งนี้น่าจะมีว่ะต้องพายเรือดูเดี๋ยวนะครับตัวนึงโอ้ยเฮ้ยไปแล้วปลานิลตัวไม่ใหญ่มากหรอกชมวกใหญ่มาดิชิบหายแต่ฝั่งนี้น่าจะมีปลานิลลอยนะเว้ยอุ้ยเฮ้ยแทงไม่โดนเดี๋ยวก็พังหมดหูปลาเล็กบานเลยหูปลาเล็กอย่างเยอะฮะปลาอะไรเมื่อกี้เจออยู่แต่เมื่อเย็นเจอตัวใหญ่ใหญ่แบบใหญ่เลยอ่ะมึงลองมาดูตรงน้ำไหลอ่ะหน้าแห่ทอดเหมือนกันนะเนี่ยนี่ปลาเนี่ยตอนนี้มีปลานิลเล็กๆข้างหน้ากูเนี่ยเยอะเลยเนี่ยลูกปลานิลบานเลยไปเจอปลานิลใหญ่ป่ะปุ๊ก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 ไอ้ปุ๊กสองสามตัวเลยฝั่งนี้ไอ้ปุ๊กใหญ่ๆตัวนี้ใหญ่ปุ๊กเฮือดมดูนี่นี่นี่นะครับปลานิลใหญ่ถ่ายรูปมีถ่ายรูปแชร์สายตัวอะไรพวกตรงนี้เมื่อกี้นะมาแล้วครับปลานิลใหญ่เมื่อกี้สองสามตัวเลยกูแทงใหญ่สุดมาก่อนโอ้โหเดี๋ยวรอต้องขึ้นอีกว่าเดี๋ยวใหญ่เลยพวกต้องพายเรือล้อระหว่างเงี้ยโอ้โหอย่างนี้ก็หวานฉ่ำเลยถ่ายแล้วเนี่ยเอาฉมวกมีเงี้ยงมาเนี่ยหายโฟกเอ้ยเอาฉมวกมีเงี้ยงมาว่ะมันจะออกไงเนี่ยเอื้อร้อยเมื่อกี้หลายตัวแต่ว่าเล็งตัวใหญ่ตัวเดียวเนี่ยพวกแกบาเลยปลานิลเนี่ยเอ้ยอันนี้ปลาหมอทั้งเหยียบนะครับนี่เฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยหลุดหลกน้ำไปเลยสร้างบาดแผลไว้ด้วยเฮือฮะปลายนี่อ๋อแบนไม่มีหนีด้วยใช่ไหมแม่งเต็มที่แล้วเนี่ยเดินกลับมาซอกซอยเดิมครับเจออีกนี่ครับปลานิลสวยด้วยนะใช่สวยจัดเขาไม่ขึ้นนะครับฝั่งนี้ตรงนี้แต่ปลาเล็กเยอะจริงชมวกดิฟ่าเดินทางดิฟ่าว่าเรือลงฝั่งนู้นจะหมานกว่าเนี่ยนี่
ประดินก็มีไว้ฝั่งนี้ต้องอย่างน้อยต้องเรือลงสองฝั่งนะครับอย่างเงี้ยให้เจอประมาณประมาณเป็นโอ้โหแทงนี้เดี๋ยวฉมวกพังหมดฝั่งนี้น่าจะไม่เยอะเหมือนฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นจะหมานกว่าครับนี่มีลูกปลาช่อนด้วยลูกชะโดเอาปืนมาแต่ว่ายิงไม่เป็นนะครับแม่น่าเสียดายตรงนี้นี่แหละจะเล็งไฟแรงก็ไม่ได้นะยิงปลาแบบนี้เฮ้ยเจอปลานิลอยู่ไหมเรียบร้อยครับผมนี่ไอ้ปลาหมอแบนปลาหมอแบนสายสวยด้วยเรียบร้อยครับเรียบร้อย เก็บปลาก่อนครับเก็บปลาก่อนเราเผื่อบางตัวที่เราเจอน่าจะเป็นคล้ายๆปลาหมอแบนนะอึ๊บใช้แบบมีเงี้ยก็จะคือกว่านะครับในเรื่องของการโดนแทงแทงผมก็พยายามจะไม่แทงย้อนปูนเดี๋ยวสถานการณ์มันบีบบังคับไม่ต้องแทงเอาครับจะเดินกลับฝั่งนี้อีกรอบนึงนะครับเดี๋ยวจะพายเรือแทงละจะพายเรือดูนะครับเดี๋ยวจะเอาเรือลงไว้ฝั่งนี้ก่อนตอนนี้ไม่มีคนปลาก็ปลาใหญ่มีน้อยนะครับน้ำส่วนใหญ่เจอแต่เนี่ยปลาน้อยๆลอยเต็มๆเลยกลางๆจะเร่งแสงสว่างให้ดูเหมือนกันนะแต่ว่ามันทำไม่ได้นะครับเดี๋ยวปลามันตื่นปลาหมอแบนตัวเดิมแม่ที่กูแทงชิบหายโอ้โหปลาเล็กเต็มเลยนะหลามไหลจัดเช้าๆน่าจะมีโอกาสอีกมันเล่นขึ้นซ้ำไหมเนี่ยไม่ขึ้นนะแทงมาเดินมาแทงไม่ทันแม่เจอตัวว่ะฟุกไม่ทันหรอตรงกูเนี่ยฮะพอใหญ่ใหญ่อยู่ใหญ่อยู่มึงเฝ้าแล้วกันตรงเนี้ยกูเดินมามันจ้ากูพอดีเฮียมาโอ้ปลานิลเหมือนเดิมได้ปลานิลใหญ่มาตัวแล้วก็อันนี้ตัวนะหมอแบนรอมันขึ้นนะปลานิลตัวเดิมพยายามเดินไกลๆรอบนี้มีปืนแล้วก็ไกลได้ซ้อมเลี้ยงไว้ก่อนโอเคได้ส่วนละปลาก็วนหัวแถวน้ำไหลก็เป็นการออกซิเจนปลาอะไรวะแล้วก็เป็นปลานิลหันข้างให้หน่อยสวยใหญ่ป่าววะ
มีสูงแล้วรอบนี้เข้าต่อป่ะน่ะไปโดนเฉยของจริงครับแม่นเหมือนกันนะเนี่ยแม่นเหมือนกันนะครับเนี่ยคืนสูตรนี้กลางคืนนี่นะครับใส่น่ารักน่ารักตายเลยนิ่งเลยมันต้องเดินหาหน่อยนะครับปนินมันขึ้นเห็นอยู่ปลาเนียนตัวนี้เนี่ยโหเชื่อไม่โดนโอ้โหไม่โดนเย้ยโอ้ยเย้ยว้าวปนินครับปนินครับสัก4นิ้วได้ครับว้าวว้าวมางเว้ยร้อยครับตอนนี้เจอนักล่าเหมือนกันนี่นะครับเจอนักล่าเหมือนกันครับกำลังอร่อยเลยตัวนี้เดี๋ยวลงแสงให้นี่กำลังขมือบอร่อยครับอร่อยปุ๊บนี่เลยเชี่ยออกกินนะไปลูกพี่แล้วก็ไปเอาปลานิลมาให้หน่อยเราเอาไปตัวละเสียดายเรียบร้อยครับกดอัดไม่ทันด้วยฟอลตั้งนานตัวนี้เรียบร้อยเลยได้แล้วครับตัวที่เฝ้าต้องขยันเดินหน่อยตายนิดนะครับผมไอ้สวยอ่ะครับอ้วนมีเนื้อปลาหนึ่งเยอะบ้านเขาใช่มันดูดออกมาจากข้างหมูแบนปิดเฉยตัวเรียบร้อยหอมเบนใส่สวยอีกตัวหนึ่ง
นี่ตายแล้วเนี่ยเยอะเหมือนกันนะลูกปลานิลนะเจอเจอเจอเรียบร้อยเนมมาครับตัวหนึ่งหน้าแล้วเนมได้แล้วอ่ะปลาไปขังมันไว้พอได้นะครับมีปืนไม่ยิงครับฉมวกแทงดีฟักอ่ะหมานกว่าคือครับเดี๋ยวจะลงเรือกับเนมไปลงไปน้องเหยียบปลานะนั่นแหละนะครับปลาเล็กปลาเล็กแต่ฝั่งนู้นขยังใหญ่ๆก็มีนะมีนางหลายหนึ่งเร็วข้ามไม่เป็นไรนะเป็นยากเป็นลางมาแบตโกโปรตอนนี้33ต้องมีทีเด็ดบ้างนะตอนนี้เลิกอ่ะเอออยากกินอ่ะไม่ดีว่ะถูกมากมองไม่เห็นเอาเปล่าที่บ้านกูเขาบอกว่ามันจะมีแต่ปลาเล็กอร่อยเฮ้ยลูกไอโดเดี๋ยวก็กดแม่งซะพี่โดนปลาหมอแบนเล่นซะเลือดอาบเลยจะปลดเนี่ยงหลุดไปพอเกี่ยวกูอีกไอ้เหี้ยไปเลยทีนี้นี่ทุกปีอะขยะขยะใหญ่ๆมันเยอะต้องมองข้างใต้มึงต้องมองข้างใต้น่ะนี่ก็เบาว่ะนะแต่ว่ามันไหลตายแล้วคุณละยากปุ๊บเปลี่ยนไปแค่ตะนินมั้งลิงก็ลงตักโตดิลูกพี่โอ้ยเซนเนมกูมาแล้วเดี๋ยวหาว่ากูหลอกมาอีกมีนะมันมีขยันหน่อยต้องขยันเดินบ่อยก็ไม่ดีไอ้เหี้ยที่จะแทงก็จะแอคคนเขาเพิ่งมาใหม่แทงชับไอ้เหี้ยจะถึงตัวอยู่ปลายิงไม่โดนว่าไอ้แทงไม่โดนว่าไอ้เหี้ยยิงว่าวไปแล้วกูไม่อายหรอกเฮียแทงอะดิจะจ่ายแล้วตัวใหญ่มาแต่สวยเพราะแค่กูเจอสองสามตัวแรกกูเล้งก่อนเลยอันไหนใหญ่สุดกูก็เอาใหญ่สุดเลยเพราะกูคิดว่าเดี๋ยวตัวเล็กมึงก็ต้องขึ้นที่เดิมไอ้ต้องเปิดผ่านไปจ้ะชิบหายกูจะมาเลื่อนตรงนี้เอาลิงเขาเมื่อก่อนเอาบล็อกไม้ไปพาดไม้ไปเลยอ๋อพาดไม้ไปแล้วก็ค่อยถีบออกมาตัวไม่ใหญ่เอ้าไปจับได้ป่ะพาดให้ปั๊บตายลูกโคมันตายนี่น้ำนางมันลงมาแล้วใช่ครับฝั่งนู้นมันเป็นคลองอีกทีครับทำเป็นคลองห้วยเป็นห้วยเล็กคูเล็กๆเหรอครับผมคูเขาปล่อยนี่นะตาไม่สวยที่แต่บ่อฝั่งนี้ทะเลาะนะพอดูร้อยหมอแบนมั้งหมอแบนโอ้ยเป็นอะไรตัวเบี้ยดีจังเยอะปนินหมอเบลเลอร์เลยใหญ่กว่าที่กูได้กูนะ
เรียบร้อยครับปลารวมวันนี้ได้ปลาหมอแบนหลายตัวแล้วก็ปลานิล3ตัวส่วนใหญ่ก็ใช้ไหนี่หมดฉมวกแทงนี่นะครับนี่เพื่อนยิงไม่ได้ถ่ายคลิปไว้แล้วกล้องหมดก่อนนี่มันครับ